เวลาเห็นหนังไซไฟอย่าง Back to the Future หรือ Interstellar เนี่ยการเดินทางข้ามเวลามันดูง่ายจังเลยนะครับแบบว่าแค่มีเครื่องมือเจ๋งๆก็ไปได้แล้วใช่ค่ะดูง่ายมากๆเลยแต่พอกลับมาดูโลกความเป็นจริงเออมันเป็นไปได้แค่ไหนกันแน่แนวคิดเรื่องการย้อนอดีตหรือการเดินทางไปอนาคตเนี่ยมันมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมหรือยังห่างไกลสุดๆกันแน่อืมถ้าจะเริ่มก็ต้องเริ่มจากรากฐานสำคัญเลยนะคะคือทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์อ๋อที่บอกว่าเวลาไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวมันยืดหดได้ใช่ไหมครับใช่ค่ะเวลาไม่ใช่ค่าคงที่สมบูรณ์มันยืดหดได้จริงๆตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเนี่ยถ้าเราเคลื่อนที่เร็วมากๆใกล้ความเร็วแสงเวลามันจะเดินช้าลงค่ะเทียบกับคนที่อยู่นิ่งๆที่เรียกว่า time dilation นะคะ เข้าใจแล้วอันนี้ก็เลยเป็นพื้นฐานที่เขาว่ากันว่าเดินทางไปอนาคตได้ในทางทฤษฎีถูกต้องค่ะนั่นคือสัมพัทธภาพพิเศษแต่พอเป็นสัมพัทธภาพทั่วไปมันก็ยิ่งซับซ้อนไปอีกคือไอน์สไตน์บอกว่ามวลสารกับพลังงานเยอะๆนะคะอย่างดาวฤกษ์หรือหลุมดำพวกนี้มันสามารถบิดโค้งโครงสร้างของเอกภพหรือที่เราเรียกว่าการละอวกาศได้เลยแล้วความโน้มถ่วงที่สูงมากๆเนี่ยก็ส่งผลให้เวลาเดินช้าลงได้เหมือนกันตรงจุดนี้เองค่ะที่มันเปิดความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีสำหรับแนวคิดที่ท้าทายกว่านั้นคือการเดินทางย้อนกลับไปในอดีตโอ้โห อันนี้น่าตื่นเต้นขึ้นมาเลย หนึ่งในแนวคิดที่เราเห็นบ่อยๆในนิยายหรือบทความพวกนี้ก็คือรูหนอนสินะครับ wormholes ที่แบบว่าเหมือนอุโมงค์ทางลัดข้ามการละอวกาศ ค่ะแนวคิดรูหนอนนี้ฮิตมากถ้าเราสร้างหรือควบคุมมันได้จริง มันจะพาเราย้อนเวลาได้ไหมครับ อืมในทางทฤษฎีนะคะรูหนอนมันคือทางลัดในอวกาศแต่ถ้าเราทำให้ปากทางด้านหนึ่งของมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆๆๆตามหลัก time dilation ที่เราคุยกันตะกี้มันก็จะกลายเป็นทางลัดข้ามเวลาได้ด้วยแต่ปัญหามันใหญ่มากเลยค่ะเรายังไม่เคยสังเกตพบรูหนอนจริงๆเลยตามธรรมชาติ แล้วก็ยังมีอีกแนวคิดนะครับเรียกว่าเส้นเวลาแบบปิดคล้ายเวลาหรือ closed time-like curves CTCs CTCs ค่ะมันคือเส้นทางในการละอวกาศที่มันวนกลับมายังจุดเริ่มต้นในอดีตได้ทฤษฎีบางอันก็ชี้ว่าอาจจะมี CTCs เกิดขึ้นได้ในบริเวณที่ความโน้มถ่วงสูงมากๆแล้วก็มีการหมุนเร็วมากๆอย่างเช่นใกล้ๆกับหลุมดำที่กำลังหมุนนะคะฟังดูซับซ้อนแต่ก็เหมือนจะพอมีหวังนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเหมือนในเอกสารที่เราดูกันมามันมีกำแพงใหญ่อยู่นี่นาเรื่องปฏิทัศน์ใช่ไหมครับ paradoxes ใช่เลยค่ะปัญหาใหญ่เลยอันที่คลาสสิกสุดๆก็คงเป็นปฏิทัศนะคุณปู่ grandfather paradox ที่ว่าถ้าเราย้อนเวลาไปทำอะไรสักอย่างที่ขัดขวางไม่ให้เราเกิด เช่นไปห้ามไม่ให้ปู่กับย่าเจอกัน แล้วใครล่ะที่ย้อนเวลากลับมา คือข้อมูลหลายแหล่งที่เราดูนี่ย้ำเลยว่าปัญหานี้มันขัดแย้งในตัวเองมากๆทางตรรกะถูกต้องค่ะปฏิทัศนะคุณปู่นี้ทำให้การเปลี่ยนแปลงอดีตดูเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากนี้ก็ยังมีอีกอันที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือปฏิทัศนะการกำหนดล่วงหน้า predestination paradox หรือบางทีก็เรียกว่า causal loop อันนี้เป็นยังไงครับแนวคิดนี้กลับมองต่างออกไปค่ะคือบอกว่าการเดินทางย้อนเวลาของเราน่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตอยู่แล้วทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วการกระทำของเราในอดีตก็คือสิ่งที่ทำให้ปัจจุบันเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี่แหละไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นว่าเราทำอะไรไปมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเหรอครับเหมือนติดลูปเลยประมาณนั้นเลยค่ะมันเหมือนกับว่าอดีตมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะการย้อนไปของเรามันเป็นส่วนหนึ่งของอดีตนั้นไปแล้วแล้วแบบนี้มันหมดหวังเลยหรือเปล่าครับในงานวิจัยหรือบทความที่เราศึกษามาเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์เสนอทางออกหรือทฤษฎีที่พยายามจะแก้ปมปฏิตัณหาพวกนี้บ้างไหมครับก็มีแนวคิดที่น่าสนใจอยู่ค่ะแม้จะยังเป็นแค่ทฤษฎีนะคะหนึ่งในนั้นคือทฤษฎีพหุภพแนวคิดนี้เสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจหรือการกระทำที่อาจจะเปลี่ยนแปลงอดีตได้เนี่ยมันไม่ได้สร้างความขัดแย้งในจักรวาลเดิมแต่มันจะทำให้เกิดการแตกแขนงของจักรวาลกลายเป็นจักรวาลคู่ขนานใหม่ขึ้นมาเลยอ๋อคือสร้างจักรวาลใหม่ไปเลย
ใช่ค่ะ ในจักรวาลใหม่นั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง แต่จักรวาลเดิมของเราก็ดำเนินต่อไปตามปกติไม่เกิดปฏิทารศาสตร์ขึ้น อีกแนวคิดหนึ่งมาจากสตีเฟนฮอว์กิงค่ะ เรียกว่าสมมุติฐานการปกป้องลำดับเหตุการณ์ หรือ chronology protection conjecture อันนี้ของฮอว์กิงว่ายังไงครับ ท่านเชื่อว่ากฎทางฟิสิกส์เนี่ยแหละค่ะ ที่จะมีกลไกบางอย่างคอยป้องกันไม่ให้การเดินทางย้อนเวลาที่มันจะสร้างปฏิทันรัฐเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง อาจจะด้วยการทำให้รูหนอนมันไม่เสถียรหรืออาจจะต้องใช้พลังงานในปริมาณที่มันมหาศาลมากๆจนเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัตินะคะ อืม สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ก็คือ การเดินทางย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตนี้ยังดูเหมือนอยู่ในโลกของทฤษฎีที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็นิยายวิทยาศาสตร์ซะมากกว่านะครับ ค่ะ ดูจะเป็นอย่างนั้น ด้วยหลักการ time dilation อันนั้นดูจะมีพื้นฐานทางทฤษฎีที่แข็งแรงกว่า แต่การย้อนอดีตนี่ติดปัญหาใหญ่จริงๆ ทั้งเรื่องปฏิทันที่ยังหาทางออกชัดๆไม่ได้ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีหรือพลังงานระดับที่โอ้โห เกินกว่าที่เราจะทำได้ในปัจจุบันไปมาก ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าการสร้างทำแมชชีนแบบในหนัง อาจจะยังเป็นไปไม่ได้ในเร็วๆนี้ แต่การที่เราศึกษาแนวคิดเหล่านี้อย่างจริงจังอย่างที่เห็นในงานวิจัยต่างๆเนี่ยมันก็มีคุณค่ามากๆนะคะ มีคุณค่ายังไงครับ มันผลักดันให้เราพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติอันลึกซึ้งของเวลาของอวกาศ แรงโน้มถ่วง แล้วก็กลศาสตร์ควอนตัมให้มากขึ้น ซึ่งความเข้าใจพวกนี้มันอาจจะนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึงในสาขาอื่นๆ ได้ในอนาคตนะคะ ก็น่าคิดนะครับว่า ถึงแม้เราจะยังสร้างยานเดลอเรียนหรือทะลุผ่านรูหนอนไม่ได้จริงๆเนี่ยแต่การที่เราตั้งคำถาม ท้าทายขีดจำกัดความรู้เดิมๆแล้วก็พยายามทำความเข้าใจจักรวาลให้ลึกซึ้งขึ้น มันก็เหมือนเป็นการเดินทางที่สำคัญมากๆของมนุษยชาติรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ ค่ะ เป็นการเดินทางทางปัญญา แล้วลองคิดเล่นๆดูสิครับว่า ถ้าวันหนึ่งในอนาคตอันไกลโพ้นมากๆเลย มนุษย์เราทำได้สำเร็จจริงๆ การเดินทางข้ามเวลาทำได้ขึ้นมา โลกเราสังคมเรามันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนอื้อหือนั่นเป็นคำถามที่น่าจะเก็บไปคบคิดต่อได้อีกยาวเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ